ราะปัญหาหมอกควันเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับจากมีการพัดลมเหนือนะครับมาจากด้านต่างประเทศของเรานะครับน้ำหมอกควันเข้ามาขอบพระคุณนะครับในวันนี้รับผ้า